กลัวที่สุดเออใช่กลัวลื่นวันนี้หมอกลงจัดมากครับมองไม่เห็นยอดเขาเลยนะครับเนี่ยตอนนี้หมอกทึบหนามากครับฝนตกด้วย มีฝนตกหนักมากเลย